ละมื้อแต่ละเดย์นะครับก็ปลาแต่ละวันเนี่ยก็ตามที่บอกที่เคยเล่ามาครับก็คือ100 วัน100 อย่างนะครับปลาไม่เหมือนกันนะครับปลาแต่ละวันเนี่ยสดก็ต่างกันไม่สดก็ต่างกันเนื้อปลาแต่ละวันก็ไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใส่แป้งมันไม่ได้เหมือนพวกลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูนะครับที่ทำทุกวันยังไงก็เหมือนกันทุกวันนะครับแต่ถ้าลูกชิ้นปลาเนี่ยไม่เหมือนกันสักวันนะครับแต่ตียังไงให้มันคล้ายกันให้มันเหมือนกันคนกินไม่รู้นะครับแต่ว่าคนทำรู้นะครับว่ามันยากมากนะครับก็แวะมาทานกันได้ร้านอางวงนะครับลูกชิ้นปลาเวอร์นครเกษมลาดกระบัง12นะครับ